ถ้าเราแบบอยากจะสร้างการเปลี่ยนแปลงระดับโลกสร้างผลกระทบที่มันยิ่งใหญ่หรือขับเคลื่อนสิ่งที่เราเรียกว่าพันธกิจให้มันข้ามซีกโลกได้สำเร็จเนี่ยบางทีนะเราอาจจะต้องเลิกมองหาแผนที่หรือว่าเลิกมองหาเข็มทิศก่อนแล้วหันกลับมาสังเกตวิธีการที่เราใช้เถียงกับคู่ชีวิตที่โต๊ะอาหารในบ้านแทนครับฟังดูขัดแย้งกับความรู้สึกมากเลยนะคะใช่ไหมล่ะครับคือรับรองว่าพอเราได้มาเจาะลึกข้อมูลชุดนี้มุมมองที่เรามีต่อคำว่าความยิ่งใหญ่จะเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยแหละครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกบันทึกข้อมูลแล้วก็แนวคิดที่ถูกรวบรวมโดยธันวา สิกริยะซึ่งท่านมีคุณวุฒิ BTH BMIN แล้วก็ผ่านหลักสูตร Klios Course มาด้วยแนวคิดนี้มาในหัวข้อที่ท้าทายมากครับนั่นคือพันธกิจจะไร้พรมแดนซึ่งตรงนี้ต้องอธิบายบริบทของแหล่งข้อมูลให้ชัดเจนก่อนค่ะว่าการที่ผู้เขียนผ่านหลักสูตรอย่าง Klios Course เนี่ยซึ่งมันเป็นหลักสูตรระดับสากลที่มุ่งเน้นเรื่องการทำความเข้าใจความหลากหลายทางวัฒนธรรมแล้วก็การขับเคลื่อนคนไปสู่เป้าหมายที่ไร้ขีดจำกัดมันทำให้บันทึกชุดนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องปรัชญาลอยๆหรือว่าทฤษฎีทางภูมิศาสตร์นะคะแต่มันคือการรื้อถอนโครงสร้างทางจิตวิทยาแล้วก็พฤติกรรมมนุษย์เลยก็ว่าได้ค่ะคือข้อมูลชุดนี้กำลังบอกเราว่ากลไกของการสร้างผลกระทบระดับมหาภาคที่แท้จริงมันไม่ได้เริ่มต้นจากการวาดขอบเขตบนแผ่นดินแต่มันเริ่มจากการทำความเข้าใจสิ่งที่ซับซ้อนที่สุดนั่นก็คือจิตใจมนุษย์แล้วก็นวัตกรรมที่ตั้งอยู่บนความจริงค่ะเอาล่ะเรามาแยกแยะเรื่องนี้กันเลยดีกว่าเพราะว่ามันมีจุดที่น่าประหลาดใจมากโผล่มาตั้งแต่บรรทัดแรกๆของข้อมูลเลยครับคือเวลาที่เราพูดถึงเป้าหมายระดับโลกเนี่ยข้อมูลกับระบุชัดเจนเลยว่าเมื่อไม่มีพรมแดนในใจก็จะหนีไม่พ้นเรื่องของความสัมพันธ์ใช่ค่ะหนีไม่พ้นเลยแถมยังเจาะจงลึกลงไปถึงความสัมพันธ์ระดับสามีภรรยาครอบครัวและก็เพื่อนสนิทด้วยซ้ำคือคำถามคือทำไมการที่เราจะออกไปสร้างการเปลี่ยนแปลงให้โลกใบนี้ถึงต้องถูกผูกติดอยู่กับเรื่องเล็กๆอย่างวิธีที่เราคุยกับคนในบ้านด้วยแหละครับแบบถ้าสมมติผมเป็นนักบริหารที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลผมก็แค่สั่งการทีมงานให้ออกไปทำพันธกิจระดับโลกเลยไม่ได้หรอทำไมรากฐานของความไร้พรมแดนถึงต้องมากระจุกตัวอยู่ที่โต๊ะอาหารสิ่งที่น่าสนใจมากตรงนี้ก็คือเราต้องทำความเข้าใจกลไกการเกิดพรมแดนในทางจิตวิทยาก่อนค่ะคือมนุษย์เราไม่ได้สร้างพรมแดนในใจขึ้นมาเพราะว่าเราเป็นคนไม่ดีหรือเพราะเราอยากจะกีดกันใครนะคะอ้าวแล้วเราสร้างมันขึ้นมาทำไมล่ะครับเราสร้างมันขึ้นมาเป็นกลไกป้องกันตัวค่ะหรือที่เรียกว่า defense mechanism เวลาที่เราเคยเจ็บปวดเคยถูกปฏิเสธหรือว่ามีความขัดแย้งในความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดที่สุดอย่างคู่ชีวิตหรือครอบครัวเนี่ยเราก็จะสร้างกำแพงล่องหนขึ้นมาเพื่อไม่ให้ตัวเองต้องเจ็บอีกทีนี้ลองจินตนาการดูนะคะว่าถ้าจุดที่เล็กที่สุดแล้วก็ควรจะปลอดภัยที่สุดอย่างบ้านเนี่ยยังเต็มไปด้วยกำแพงแห่งการป้องกันตัวมันก็จะไม่มีความปลอดภัยเหลืออยู่เลยถูกต้องค่ะผู้นำหรือคนคนนั้นจะเอาความโปร่งใสเอาความไว้เนื้อเชื่อใจจากไหนไปสร้างเครือข่ายระดับโลกได้ล่ะคะการทำงานกับผู้คนในสเกลที่ใหญ่ขึ้นมันต้องอาศัยความเปราะบางและความเชื่อใจสูงมากถ้าเสาเข็มของความเชื่อใจในบ้านยังร้าวการไปสร้างตึกระฟ้าหรือพันธกิจระดับโลกย่อมพังทลายลงมาอย่างแน่นอนค่ะโหพออธิบายแบบนี้มัน impact มากเลยนะครับคือมันเหมือนกับเราพยายามจะสร้างเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงระดับทวีปแต่ว่าเราเตอร์ในห้องนอนของเราเองสายยังขาดอยู่เลยมันไม่มีทางที่สัญญาณจะส่งออกไปได้แน่และในข้อมูลเนี่ยยังมีการพูดถึงคำว่าซีรีส์ความสัมพันธ์ด้วยซึ่งตรงนี้ผมว่ามันต้องมีความหมายซ่อนอยู่แน่ๆมันไม่ใช่แค่การบอกว่าเราต้องทำดีกับทุกคนใช่ไหมครับใช่ค่ะมันลึกซึ้งกว่านั้นคำว่าซีรีส์ในที่นี้เนี่ยบ่งบอกถึงความต่อเนื่องแล้วก็เหตุผลที่ส่งผลกระทบถึงการเป็นทอดๆเหมือนเวลาเราโยนหินลงน้ำแล้วมันเกิดวงคลื่นขยายออกไปอะค่ะข้อมูลกำลังชี้ให้เห็นว่าความสัมพันธ์ไม่ใช่สถานะที่อยู่นิ่งแต่เป็นกระบวนการเดินทางของพันธกิจต้องเริ่มจากการเคลียร์วงแหวนชั้นในสุดก่อนซึ่งก็คือตัวเองกับคู่ชีวิตใช่ไหมครับเป๊ะเลยค่ะจากนั้นซีรีส์ต่อไปก็คือครอบครัวถัดไปก็คือเพื่อนแล้วค่อยๆขยายออกไปสู่สังคมหากวงแหวนชั้นในสุดมีความบิดเบี้ยววงแหวนชั้นนอกที่ขยายตัวออกไปมันก็จะบิดเบี้ยวตามไปด้วยเข้าใจละคือพันธกิจที่กว้างใหญ่เนี่ยมันจะต้องรับแรงเสียดทานมหาศาลจากภายนอกอยู่แล้วถ้าแกนกลางไม่แข็งแรงพอที่จะซัพพอร์ตสภาพจิตใจของคนทำพันธกิจทุกอย่างก็จะพัง
นี่คือกลไกที่อธิบายว่าทำไมกำแพงในใจถึงเป็นศัตรูตัวร้ายที่สุดของเป้าหมายที่ไร้พรมการ ใช่เลยค่ะ มันคือเสาเข็มที่มองไม่เห็น แต่กำหนดความสูงของตึกได้ทั้งตึกเลย เป็นการปูพื้นฐานที่ทำให้เราต้องกลับมาสำรวจตัวเองอย่างจริงจังเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราทำงานหนักมากจนสามารถรื้อพรมแดนในใจตัวเองได้แล้วเคลียร์ซีรีส์ความสัมพันธ์ในบ้านได้อย่างสมบูรณ์แบบ ข้อมูลก็นำเราเข้าสู่โหมดของการลงมือทำซึ่งระบุไว้ในส่วนที่เรียกว่า EP 1 ถึงเวลาวาระที่พันธกิจจะไร้พรมแดน อะฮะ ซึ่งตรงนี้เนื้อหามันจะขยับจากการเตรียมตัวภายในสู่การขับเคลื่อนภายนอกแล้วใช่ไหมคะ ใช่ครับ ข้อมูลบอกว่าเราต้องใช้นวัตกรรม ควบคู่ไปกับการเปิดตาเปิดหูเปิดปากแล้วก็เปิดใจ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอแย้งตรงนี้นิดนึงครับ คือเวลาที่เราพูดถึงการขยายผลระดับโลกเนี่ย เรากำลังอยู่ในยุคของ AI ยุคของการวิเคราะห์ Big Data นวัตกรรมมันไปไกลมากๆแล้ว แต่ทำไมข้อมูลนี้ถึงยังดึงเรากลับมาหาเรื่องที่เป็นมนุษย์สุดๆ อย่างการใช้ประสาทสัมผัสพื้นฐานอย่างตาหูปากใจด้วยล่ะครับ เป็นคำถามที่จี้จุดมากค่ะ เพราะนี่คือจุดที่หลายคนมักจะตกหลุมพรางของโลกยุคใหม่ การตั้งคำถามนี้นำไปสู่หัวใจหลักของการใช้นวัตกรรมที่ข้อมูลพยายามจะสื่อเลยนะคะ คือนวัตกรรม เทคโนโลยี หรือ AI เนี่ย มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังก็จริง แต่มันตาบอดต่อบริบททางอารมณ์และสภาพความเป็นจริงที่ซับซ้อนของมนุษย์ค่ะ อ๋อ คือมันเห็นแต่ตัวเลขแต่ไม่เห็นความรู้สึกนี้เหรอครับ ถูกต้องค่ะ ข้อมูลระบุอย่างชัดเจนว่า นวัตกรรมต้องถูกใช้บนพื้นฐานข้อมูลจริง ข้อเท็จจริง และสภาพพื้นที่จริง ลองนึกภาพแบบนี้นะคะ สมมุติว่ามีทีมนักพัฒนาแอปพลิเคชันที่นั่งอยู่ในออฟฟิศหรูใจกลางเมือง พวกเขาสร้างแอปทางการเกษตรที่ล้ำหน้าที่สุด ใช้ AI วิเคราะห์สภาพดินฟ้าอากาศได้แม่นยำมาก โห ฟังดูเป็นนวัตกรรมระดับท็อปเลยนะ ใช่ค่ะ แต่เมื่อเอาไปให้ชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกลใช้ ปรากฏว่าไม่มีใครใช้เลย ไม่ใช่เพราะแอปไม่ดีนะคะ แต่เพราะทีมพัฒนาไม่ได้เปิดหูฟัง ว่าชาวบ้านไม่มีสมาร์ทโฟนที่รองรับแอปนี้ ไม่ได้เปิดตาดูว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตในพื้นที่นั้นเข้าไม่ถึง และที่สำคัญคือ ไม่ได้เปิดใจสัมผัสถึงความหวาดระแวงที่ชาวบ้านมีต่อเทคโนโลยีใหม่ๆค่ะ ชัดเจนเลย ถ้าอย่างนั้นการที่ข้อมูลบอกให้เปิดตา เปิดหู เปิดปาก เปิดใจ มันไม่ใช่การปฏิเสธเทคโนโลยี แต่ประสาทสัมผัสทั้ง 4 นี้ มันคือระบบเซ็นเซอร์ที่คอยเก็บข้อมูลดิบจากโลกความเป็นจริง ซึ่งเป็นข้อมูลที่ AI ไม่มีทางหาได้ ส่งพลัง แต่ถ้าไม่มีเซ็นเซอร์จากมนุษย์คอยอ่านบริบทของสภาพพื้นที่จริง เครื่องยนต์นั้นก็อาจจะพุ่งชนกำแพงหรือวิ่งไปผิดทิศทางโดยสิ้นเชิงเลย เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ ข้อมูลชุดนี้ถึงได้ใช้คำว่า ยุคแห่งการเรียนรู้ใช่ไหมครับ เพราะในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็ว การมีนวัตกรรมไม่ได้แปลว่าเราชนะ แต่คนที่สามารถเชื่อมต่อความล้ำสมัย เข้ากับความจริงบนพื้นที่ได้ต่างหาก ถึงจะสร้างพันธกิจที่ยั่งยืนได้ เป๊ะมากค่ะ การเปิดปากถาม การเปิดใจรับฟัง มันคือการสร้างความสมดุล หรือบาลานซ์ระหว่างความเร็วของเทคโนโลยี กับความลึกซึ้งของความเป็นมนุษย์ นวัตกรรมที่ปราศจากการเปิดรับรู้ของมนุษย์ มันจะกลายเป็นแค่อนุสาวรีย์ของความฉลาดที่ไม่มีใครใช้ประโยชน์ได้จริงค่ะ งั้นการขับเคลื่อนเป้าหมายที่ไร้พรมแดน ก็คือต้องเอาความจริงของพื้นที่เป็นตัวตั้ง แล้วเอานวัตกรรมมาเป็นตัวเสริม ไม่ใช่สลับกัน ถูกต้องที่สุดค่ะ เข้าใจเลยครับ มันเหมือนกับการมีซอฟต์แวร์ที่ฉลาดล้ำโลก แต่ถ้าเราไม่ยอมเอาตัวเองลงไปคลุกฝุ่น เพื่อป้อมข้อมูลดิบที่ถูกต้องลงไป ซอฟต์แวร์นั้นก็ประมวลผลออกมาเป็นขยะอยู่ดี ทีนี้เรามีรากฐานความสัมพันธ์ที่ไร้พรมแดน เรามีนวัตกรรมที่เชื่อมต่อกับสภาพพื้นที่จริงผ่านสัมผัสทั้ง 4 แล้ว เรามาถึงส่วนสุดท้ายของข้อมูลครับ ซึ่งคุณธันวาระบุไว้ว่า เราทุกคนมีศักยภาพที่เป็นเอกลักษณ์ ตัวตนของเราที่จะต้องถูกดึงออกมาใช้เสริมกันและกันเพื่อเคลื่อนพันธกิจ ซึ่งตรงนี้มันมีนัยยะสำคัญซ่อนอยู่เยอะมากเลยนะคะ ใช่ครับ ตอนแรกผมจะใช้คำว่าจิ๊กซอว์มาเปรียบเทียบนะ แต่พอมานั่งนึกดู การทำงานของมนุษย์มันซับซ้อนกว่าการเอาชิ้นส่วนกระดาษแข็งมาต่อกัน มันควรจะเหมือนอะไรดีล่ะครับ ระบบนิเวศเหรอครับ ใช่ค่ะ ระบบนิเวศเป็นภาพที่ชัดเจนที่สุดเลย ถ้าจะให้เห็นภาพถึงกลไกที่แท้จริงของคำว่า เอกลักษณ์ที่มาเสริมกัน ลองนึกถึงระบบนิเวศในป่าดิบชื้นดูก็ได้ค่ะ ในนั้นเนี่ยเห็ดราไม่ได้พยายามจะเติบโตให้สูงใหญ่เหมือนต้นสัก
แล้วต้นสักก็ไม่สามารถย่อยสลายซากพืชซากสัตว์แบบที่เห็ดราทำได้ อือฮึคือทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง ใช่ค่ะ เอกลักษณ์ของเห็ดราคือสิ่งที่ต้นสักไม่มี และข้อจำกัดของต้นสักก็คือจุดที่เห็ดราเข้ามาเติมเต็ม นี่คือความหมายที่แท้จริงของการเสริมกันและกัน ขยะของสิ่งมีชีวิตหนึ่งคือสารอาหารของอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งจุดอ่อนที่เปราะบางที่สุด อาจจะเป็นพื้นที่ที่พอดีที่สุด ให้จุดแข็งของอีกคนได้เปล่งประกายค่ะ โอ้โห ลึกซึ้งมากครับ แต่เดี๋ยวนะคำว่าดึงออกมาใช้ที่ข้อมูลเขียนไว้เนี่ย มันแปลว่าปกติศักยภาพพวกนี้มันซ่อนอยู่เหรอครับทำไมคนเราถึงไม่ยอมแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาตั้งแต่แรกล่ะ คำถามนี้ดีมากค่ะ แล้วมันจะพาเรากลับไปเชื่อมโยงกับเรื่องแรกสุดที่เราคุยกันเลย เรื่องพรมแดนในใจเหรอครับ ใช่เลยค่ะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมหรือในทีม ที่ผู้คนยังมีพรมแดนในใจ มีการป้องกันตัว มีการจ้องจับผิด ความแตกต่างหรือเอกลักษณ์ที่แปลกประหลาดของเรา มันจะกลายเป็นภัยคุกคามทันที ผมเก็ตละ ถ้าผมถนัดเรื่องที่คนอื่นไม่ถนัด แล้วผมถูกมองว่าแปลกแยก ผมก็จะซ่อนมันไว้ ศักยภาพของผมก็จะไม่ถูกดึงออกมา วิเคราะห์ได้เฉียบขาดมากค่ะ นี่คือลูปที่สมบูรณ์ของแนวคิดนี้ การเคลื่อนพันธกิจไม่ใช่แค่การรวบรวมคนเก่งๆมาไว้ด้วยกันแล้วจบ แต่มันคือกระบวนการทางเคมี หากเราไม่ทลายพรมแดนความสัมพันธ์ตั้งแต่ในระดับคนใกล้ชิด เราก็จะไม่รู้วิธีสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนในทีม แล้วพอไม่มีพื้นที่ปลอดภัยคนก็จะไม่กล้าโชว์เอกลักษณ์หรือศักยภาพเฉพาะตัวออกมา ถูกต้องค่ะ เมื่อศักยภาพไม่ถูกดึงออกมา การจะเอามันไปเสริมกันและกันก็เป็นอันตกไป และเมื่อไม่มีทีมที่แข็งแกร่งพอ การจะนำนวัตกรรมไปประยุกต์ใช้กับสภาพพื้นที่จริงอย่างเข้าใจ ก็ไม่เกิดขึ้น เป้าหมายที่ไร้พรมแดนก็เลยกลายเป็นแค่ข้อความสวยๆบนกระดานไว้บอร์ดที่ไม่มีวันเกิดขึ้นจริงค่ะ มันเป็นเรื่องของเหตุและผลที่ร้อยเรียงกันอย่างมีนัยยะสำคัญมากเลยนะครับ คือเราไม่สามารถข้ามขั้นตอนได้เลย ผมไม่สามารถกระโดดไปซื้อซอฟต์แวร์ AI ราคาหลายล้านมาเปลี่ยนโลกได้ ถ้าผมยังไม่รู้ว่าลูกน้องในทีมแต่ละคนมีเอกลักษณ์เด่นด้อยอะไร ใช่ค่ะ และผมจะไม่มีวันรู้ความลับนั้นของลูกน้องได้เลย ถ้าผมยังเป็นหัวหน้าที่ตั้งป้อมคอยจับผิด และผมก็จะเลิกตั้งป้อมไม่ได้ ถ้าผมยังมีปมความสัมพันธ์ที่แตกร้าวมาจากที่บ้าน ข้อมูลชุดนี้ไม่ได้สอนให้เรามองออกไปไกลๆเลยนะครับ แต่มันกำลังดึงคอเสื้อเราให้หันกลับมามองเงาตัวเองในกระจกชัดๆเลยนะครับเนี่ย นั่นคือปรัชญาเบื้องลึกที่ทรงพลังที่สุดของการรวบรวมข้อมูลครั้งนี้เลยค่ะ ผู้ทำบันทึกชี้ให้เห็นว่า โครงสร้างของความไร้พรมแดนนั้น ไม่ได้ถูกถักทอขึ้นจากนโยบายระดับชาติ หรือเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่มันถูกถักทอขึ้นมาจากความเข้าใจมนุษย์ในระดับจุลภาค เมื่อมนุษย์กล้าที่จะไร้พรมแดนต่อกัน กล้าที่จะเอาความเปราะบางมาเชื่อมต่อกัน เมื่อนั้นเทคโนโลยีและนวัตกรรมถึงจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของมันค่ะ เราเดินทางมาถึงถึกที่ต้องรวบรวมและก็ตกผลึกความรู้ทั้งหมดที่เราได้แกะรอยกันมาในวันนี้แล้วครับ จากข้อมูลที่ดูเหมือนจะสั้นๆ แต่กลับบรรจุโครงสร้างอันยิ่งใหญ่เอาไว้ การพูดคุยครั้งนี้ทำให้เราเห็นกลไกที่แท้จริงว่าคำว่าพันธกิจจะไร้พรมแดนนั้น มันไม่ใช่การเดินทางในแนวราบข้ามซีกโลก แต่มันคือการเดินทางในแนวดิ่ง ทะลุผ่าน3ระดับชั้น น่าสนใจค่ะ ระดับชั้นแรกคือการขุดลงไปจัดการกับรากฐานภายใน ทลายกลไกป้องกันตัวหรือพรมแดนในใจ และซ่อมแซมซีรีส์ความสัมพันธ์ที่ใกล้ตัวที่สุด ตั้งแต่คู่ชีวิตไปจนถึงเพื่อนสนิท เพราะถ้าแกนกลางพัง ภาพใหญ่ก็แหลกสลาย ใช่ค่ะ ต้องเริ่มจากจุดที่เล็กที่สุดก่อน ระดับชั้นที่ 2 คือการก้าวขึ้นมายืนบนโลกความเป็นจริง โดยการเปิดตา เปิดหู เปิดปาก เปิดใจ เป็นเหมือนเซ็นเซอร์ของมนุษย์ เพื่อรับรู้สภาพพื้นที่จริง และข้อมูลดิบ จากนั้นจึงใช้นวัตกรรมขับเคลื่อนมันไปบนความเป็นจริงนั้น เพื่อให้เกิดความสมดุล เป็นการผสานเทคโนโลยีเข้ากับความเป็นมนุษย์นะคะ ใช่ครับ แล้วก็ระดับชั้นที่ 3 คือศิลปะของการรวมตัว การสร้างระบบนิเวศแห่งการยอมรับ เพื่อดึงเอาศักยภาพและเอกลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ของแต่ละคนออกมาประกอบเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ จุดอ่อนของคนหนึ่งถูกอุ้มชูด้วยจุดแข็งของอีกคน เมื่อ3กลไกนี้ทำงานพร้อมกัน พันธกิจที่ยิ่งใหญ่จึงจะสามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างแท้จริงครับ เป็นการสรุปภาพรวมที่ทำให้เห็นความเชื่อมโยงของทุกฟันเฟืองได้อย่างชัดเจนมากเลยค่ะ และเมื่อเรามองเห็นความสัมพันธ์ของฟันเฟืองเหล่านี้ทั้งหมดแล้ว มันมีเรื่องหนึ่งที่สะท้อนกลับมาให้เราต้องขบคิดอย่างหนักเลยนะคะ เรื่องอะไรเหรอครับ ลองจินตนาการดูนะคะว่า
หากพันธกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเปลี่ยนแปลงสังคม หรือเป้าหมายในการแก้ปัญหาสำคัญของโลกใบนี้จำเป็นต้องอาศัยระบบนิเวศที่ทุกคนต้องนำเอกลักษณ์ของตัวเองมาเชื่อมต่อกัน ครับ จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ หากมนุษยชาติยังคงหวาดกลัวการถูกตัดสิน ยังคงยอมจำนนต่อความเจ็บปวดในอดีต และเลือกที่จะซ่อนศักยภาพที่แท้จริง ซ่อนความแปลกประหลาด ซ่อนตัวตนที่แตกต่างของเราเอาไว้แต่ในเงามืด โห กรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจจะไม่ใช่การที่เราไม่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย พอจะแก้ปัญหาโลกได้ แต่อาจจะเป็นการที่พวกเราเนี่ยแหละที่กลายเป็นพรมแดนเสียเอง เป็นพรมแดนที่ขวางกั้นความสำเร็จของเพื่อนมนุษย์ เพียงเพราะเราไม่กล้าที่จะอนุญาตให้ตัวเองและคนรอบข้าง ได้ส่องสว่างในแบบที่ควรจะเป็น เป็นมุมมองที่แทงใจดำมากครับ คำถามที่ฝากไว้ให้คิดต่อในวันนี้ก็คือ พรมแดนที่ใหญ่ที่สุดที่เราต้องก้าวข้าม อาจจะไม่ใช่เส้นแบ่งบนแผ่นดินแต่คือเส้นแบ่งระหว่างความกลัว กับความกล้าที่จะเปิดเผยตัวตนของเรา เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับยุคแห่งการเรียนรู้นี้หรือเปล่า เป็นการทิ้งท้ายที่ทรงพลังมากครับสำหรับวันนี้เราคงต้องจบการเจาะลึกข้อมูลไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าข้อมูลชุดนี้จะทำให้เราทุกคนได้กลับมาตั้งคำถามกับตัวเอง และเริ่มต้นทลายพรมแดนในใจ เพื่อสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ในแบบของเราเองครับ